เซตที่ 3 ที่เทียนจินออสเตรเลียนำอยู่ 18 แต้มมือบล็อกตั้งเป็นกำแพงเกมรับก็เหนียวจนคาซัคสถานตบลงยากคนดูที่บ้านเริ่มคิดกันแล้วครับว่างานนี้อย่างน้อยออสซี่คงได้เซตปลอบใจกลับบ้านสักเสร็จปรากฏว่า5แต้มสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างพังลงต่อหน้าต่อตาคาซัคสถานไล่เบียดทีละแต้มแล้วปาดจบไป25-21ปิดเกม3-0เซตจากทีมที่โดนอินโดนีเซียถล่มร่วงเมื่อ2วันก่อนกลับมายืนได้ในนัดเดียวแล้วแรงสั่นสะเทือนของมันไม่ได้จบที่ออสเตรเลียนะฮะมันเด้งข้ามกลุ่มไปเขี่ยเวียดนามหล่นจากอันดับ7ลงไปนอนอันดับ9แบบไม่ทันตั้งตัววันที่3ของการแข่งขันผู้คาซัคสถานกับออสเตรเลียกลุ่ม B เดียวกับสาวไทยเราสกอร์คือเซตแรก25-21เซต2 25-18แล้วเซต3 25-21คือต้องบอกว่าปมที่คาใจกันไว้ว่าคาซัคสถานจะแก้อาการมือสั่นช่วง20แต้มขึ้นไปได้ทันหรือเปล่าวันนี้มีคำตอบแล้วเกมกับอินโดนีเซียตอนนั้นเขาตามติดทุกเซตแล้วมาพังตอนท้ายพอเจอออสเตรเลียปุ๊บกลายเป็นว่าท้ายเซตนี่แหละคือช่วงที่เขาเก็บกินไม่ใช่ช่วงที่เขาเสียของอีกต่อไปรูปเกมคู่นี้ต้องยอมรับว่าออสเตรเลียเล่นดีกว่าที่หลายคนคิดนิ่งขึ้นมีระบบชัดเล่นบอลเร็วได้เล่นหัวเสาได้เกมรับดีขึ้นจากนัดที่เจอเราส่วนบล็อกเป็นของถนัดเขาอยู่แล้วบอลคาซัคสถานที่ตีหน้าเน็ตเนี่ยติดมือบล็อกออสซี่แทบทั้งเกมบางลูกกระดอนออกบางลูกกระดอนลงรูปร่าง2ทีมนี้ก็ใกล้เคียงกันมากสูงพอๆกันแขนยาวพอๆกันเซตแรกคาซัคสถานเลือกเปิดด้วยบีหลังบอลเร็วตรงกลางแล้วก็หัวเสา3ทางนี้สลับกันไปคนที่โดดเด่นคือนิกิติน่าหัวเสาฝั่งซ้ายที่ทีมไทยต้องหมายหัวไว้เลยเซตนั้นจบ25-21สูสีกว่าที่สกอร์บอกพอเข้าเซต2ทั้งฝั่งของตัวคาซัคสถานเองปรับของเล่นใหม่ครับยังพึ่งนิกิติน่าเหมือนเดิมแต่ย้ายไปยืนบีหลังแล้วดันเบโลวาหัวเสาอีกคนขึ้นมาเป็นทางเลือกที่2เซตนั้นเบโลวาทำ6แต้มนิกิติน่าทำ4แต้มดูตัวเลขแล้วไม่ได้เยอะเลยใช่ไหมฮะแต่ผลของมันคือเซตนั้นจบขาดที่สุดของทั้งเกม25-18ทำให้การโยกคนคนเดียวถึงเปลี่ยนเกมได้ขนาดนั้นผมอธิบายง่ายๆแบบนี้นะฮะเวลาตัวตบยืนติดหัวเสาฝั่งซ้ายระยะทางจากจุดยืนถึงตะข่ายมันสั้นมือบล็อก3คนขยับไปตั้งกำแพงทันสบายๆซึ่งออสเตรเลียเก่งเรื่องนี้ที่สุดในกลุ่มแต่พอโยกคนเดิมไปตบจากแดนหลังจังหวะวิ่งมันยาวขึ้นขนตบเข้าได้หลายมุมแล้วบล็อกเกอร์ต้องรอจนวินาทีสุดท้ายถึงจะรู้ว่าลูกจะมาทางไหนกำแพง3คนก็เลยตั้งไม่ทันเหลือ2บ้างเหลือคนเดียวบ้างเห็นภาพไหมฮะเหมือนเรายืนรอรถหน้าปากซอยถ้ารถมาทางเดียวเราหลบทันแต่ถ้ามันโผล่ได้ทั้งซ้ายและขวาเราก็ต้องเดาเอาแล้วผลลัพธ์รวมทั้งเกมคือนิกิติน่าหมายเลข16ทำไป20คะแนนสูงสุดของแมตช์ส่วนเบโลวาหมายเลข13ทำไป12คะแนน2คนนี้รวมกัน32แต้มจากทีมที่ชนะรวด3เซตนะฮะพูดง่ายๆคือ2คนนี้แบกกันมาเกินครึ่งทีมสถิติหลังจบเกมก็ออกมาว่าคาซัคสถานเกมรุกดีกว่าเสิร์ฟดีกว่าส่วนบล็อกสูสีกันเพราะหน้าบล็อกสูงทั้งคู่ที่ต่างชัดคือการรับลูกเสิร์ฟออสเตรเลียเป็นฝ่ายต้องรับงานหนักกว่ามากเอาล่ะกลับมาที่เซต3ที่เป็นฉากไคลแม็กซ์ออสเตรเลียนำตั้งแต่ต้นเซตรุกดุรับเหนียวบล็อกเข้าจุดคาซัคสถานแก้ไม่ตกอยู่พักใหญ่ขึ้นนำถึง18แต้มแล้ว5แต้มสุดท้ายก็เกิดสิ่งที่คนเล่นวอลเลย์บอลเรียกว่ามือหนักขึ้นมาตรงนี้ผมอยากให้ฟังดีๆนะครับเพราะมันเป็นบทเรียนที่เห็นได้ทุกทัวร์นาเมนต์ทีมที่นำแล้วเริ่มกลัวแพ้เนี่ยอาการแรกที่ออกมาไม่ใช่ตบไม่ลงแต่คือรับลูกเสิร์ฟไม่ขึ้นเพราะจังหวะนั้นคนรับจะเริ่มคิดเยอะเท้าเลยไม่ขยับพอลูกเสิร์ฟลอยมาปุ๊บรับได้แต่ไม่สวยบอลไม่เข้ามือเซตก็เลยเซตให้ตัวเก่งที่สุดไม่ได้ต้องดันไปหัวเสาซ้ายท่าเดิมซ้ำๆซึ่งเป็นท่าที่คู่แข่งดักไว้แล้วตบไปก็ติดบล็อกเสียแต้มแล้วรอบต่อไปยิ่งเกรงกว่าเดิมมันวนเป็นวงกลมแบบนี้เลยฮะคาซัคสถานอ่านออกว่าอีกฝั่งเริ่มสั่นเลยจี้เสิร์ฟหนักใส่คนที่รับไม่ค่อยแม่นแล้วเบียดขึ้นมาทีละแต้มจนแซงตอนท้ายสิ่งที่ต่างกันของ2ทีมนี้ไม่ใช่ฝีมือครับเป็นความนิ่งล้วนๆออสเตรเลียถือว่าได้กำไรจากเกมนี้เยอะมากทั้งฝั่งโค้ชของสาวไทยเองยังชมว่าออสซี่มีระบบทีมที่ชัดเจนแต่ต้องไปแก้เรื่องการรับบอลกับความแข็งของมือบล็อกหน้าเน็ตซึ่งจุดนั้นแหละที่โดนเล่นงานทีนี้5แต้มนั้นไปทำอะไรกับเวียดนามคุณผู้ชมอาจจะงงว่าออสเตรเลียใจสั่นแล้วเวียดนามซวยได้ยังไงตารางกลุ่ม B ตอนนี้เป็นแบบนี้ครับไทยอันดับ1แข่ง1ชนะ1 3คะแนนเซตได้เต็มแต้มได้เสือดีที่สุดอินโดนีเซียอันดับ2 3คะแนนเท่ากันเซตได้เต็มเหมือนกันคาซัคสถานอันดับ3แข่ง2ชนะ1แพ้1มี3คะแนนส่วนออสเตรเลียรั้งท้ายแพ้2นัดรวดแต่ที่กระเทือนคือตารางรวมทั้ง3กลุ่มเพราะรอบต่อไปเขาเอา8ทีมที่ดีที่สุดข้ามกลุ่มมาจัดสายล่าสุดเรียงเป็นจีนญี่ปุ่นไทยอินโดนีเซีย
เกาหลีใต้ อิหร่าน แล้วคาซัคสถานเด้งขึ้นมาอันดับ 7 ตามด้วยไชนีสไทเปส่วนเวียดนามร่วงไปอยู่อันดับ 9 ซึ่งอันดับ 9 คือนอกเส้นครับนอกเส้นตัวเลขที่ตัดสินคืออัตราส่วนแต้มคาซัคสถานตอนนี้เก็บได้142แต้มเสียไป135แต้มหารกันออกมาเกิน1มานิดหน่อยส่วนเวียดนามได้83แต้มเสีย97แต้มหารแล้วได้ 0.8 กว่าแล้วนี่แหละฮะคือหลุมพรางที่ผมอยากให้เล่าให้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะคิดว่าแพ้แบบได้1เซตมันดีกว่าแพ้0เซตอยู่แล้วจริงในแง่หนึ่งแต่ไม่จริงเสมอไปนะฮะเกมที่เวียดนามแพ้เกาหลีใต้3-1เนี่ยเขาได้1เซตก็จริงแต่การเล่น4เซตแปลว่าลงสนามนานกว่าเสียแต้มสะสมเยอะกว่าแล้วเซตท้ายๆที่โดนทิ้งขาดมันไปดึงตัวหารให้บวมขึ้นเรื่อยๆ เทียบกันตรงๆเลยคาซัคสถานแพ้อินโดนีเซีย0-3เซตก็จริงแต่เป็นการแพ้แบบ25-22 25-22แล้วก็25-23เขาเสียไปแค่3เซตแต่เก็บแต้มติดมือกลับมาเกือบ70พอมาชนะออสเตรเลีย3-0แบบสกอร์แน่นๆอีกนัดบัญชีก็เลยพลิกเป็นบวกทันทีส่วนเวียดนามยังแข่งนัดเดียวมีแต่รายจ่ายเข้ามาในบัญชียังไม่มีรายรับสักบาทรวมความแล้วก็คือแพ้ยับแต่เบียดทุกแต้มดีกว่าแพ้สวยแต่ปล่อยหลุดเป็นช่วงๆนี่คือสิ่งที่นักกีฬาระดับทีมชาติเขาต้องคิดตั้งแต่แต้มแรกของเซตแรกไม่ใช่มานั่งคิดตอนตกรอบแล้วทีมงานเขาถึงประเมินกันว่าโอกาสตกรอบของเวียดนามตอนนี้พุ่งขึ้นไป 80-90% เพราะเกมถัดไปเจอฮ่องกงในวันที่ 24 สิงหาคมต่อให้ชนะถ้าชนะไม่ขาดหรือดันไปเสียเซตเข้าอีกเซตตัวหารจะยิ่งบวมแล้วนัดปิดกลุ่มยังต้องเจอญี่ปุ่นซึ่งเป็นทีมอันดับ 6 ของโลกโอกาสจะไปเก็บแต้มเพิ่มจากตรงนั้นน้อยมากเรียกว่าเหลือนัดเดียวที่ทำอะไรได้แล้วต้องทำให้ขาดที่สุดเท่าที่จะทำได้เอาละข้ามมาที่ฝั่งบ้านเราบ้างครับทีมชาติไทยซ้อมต่อเนื่องเพื่อปิดจุดอ่อน3เรื่องคือการรับลูกเสิร์ฟความเด็ดขาดของเกมรุกแล้วก็การเล่นลูกยาวๆที่ตีกันไปมาไม่จบสักทีส่วนคำสั่งจากโค้ชออสกับที่นักกีฬาย้ำกันเองคือเกมกับอินโดนีเซียห้ามประมาทต้องเอา3-0เซตให้ได้ห้ามเสียแม้แต่เซตเดียวฟังแล้วเหมือนกดดันตัวเองเกินไปไหมฮะไม่เลยครับถ้าเข้าใจว่าเขาไม่ได้เล่นเพื่อชนะเฉยๆเขาเล่นเพื่อเลือกคู่แข่งในรอบต่อไประบบมันเป็นแบบนี้8ทีมที่เข้ารอบจะไขว้กันตามอันดับรวมที่4เจอที่5ใครจบอันดับ1ของตารางรวมก็จะได้เจอทีมท้ายสุดซึ่งลุ้นกันอยู่ระหว่างคาซัคสถานเวียดนามหรือไชนีสไทเปแต่ถ้าพลาดหล่นไปอยู่กลางๆตารางคู่ที่รออยู่คือจีนญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ตั้งแต่รอบ8ทีมเลยทีนี้เสีย1เซตให้อินโดนีเซียเนี่ยแพงแค่ไหนแพงตรงที่ว่าคะแนนในตารางยังได้3เท่าเดิมแต่อัตราส่วนเซตของเราจะหล่นลงมาทันทีแล้วเวลาเขาเรียงอันดับรวมข้ามกลุ่มเซตได้เสียเป็นตัวตัดสินก่อนอัตราส่วนแต้มเสมอพอเสียเซตไปใบเดียวเราก็อาจจะโดนทีมที่กวาดเรียบเบียดแซงขึ้นไปทั้งที่ชนะเท่ากันทุกนัดพูดอีกอย่างคือคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเห็นสาวไทยชนะ3-0แล้วรู้สึกว่าจบแล้วสบายๆแต่ในสายตาโค้ช3-0ที่ชนะ25-15กับ3-0ที่ชนะ25-15มันคนละราคากันเลยฮะอันหลังคือเงินเก็บที่เอาไว้ใช้ตอนจับสายรอบน็อกเอาท์ส่วนหัวตารางจีนยังนำโด่งฟอร์มดีมากดูทรงและโอกาสจบอันดับ1ของทั้งรายการยังเป็นเจ้าภาพนำอยู่ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงจีนก็จะได้ทีมท้ายตารางเป็นของแถมในรอบ8ทีมส่วนใครจะไปเจอญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ต้องรอผล2วันนี้ก่อนโปรแกรมของเราไทยเจออินโดนีเซียวันที่24สิงหาคมเวลาแข่งมี2ค่าเดินกันอยู่นะฮะทางที่ส่งมาบอกบ่าย2ตามเวลาบ้านเราแต่ตารางที่เทียบเวลาเทียนจินแล้วออกมาเป็นบ่ายโมงเวลาไทยใครจะดูก็เผื่อเวลาไว้หน่อยเปิดรอตั้งแต่บ่ายโมงปลอดภัยสุดแล้ววันรุ่งขึ้นเราเจอคาซัคสถานที่เพิ่งฟื้นคืนชีพมาหมาดๆซึ่งตอนนี้เขาไม่ใช่ทีมที่มาแบบยอมแพ้แล้วนะครับเขามาแบบมีเป้าหมายชัดว่าต้องเก็บแต้มจากเราให้ได้มากที่สุดเพื่อดันตัวเองให้พ้นเวียดนามให้ขาดผมสรุปภาพรวมให้เห็นง่ายๆตรงนี้5แต้มสุดท้ายของเซตที่3ในเกมที่ไม่มีทีมไทยลงเล่นเลยสักคนกลับกลายเป็น5แต้มที่จัดระเบียบตารางใหม่ทั้งทวีปดันคาซัคสถานเข้าโซนปลอดภัยถีบเวียดนามออกไปยืนนอกประตูและเพิ่มกันบ้างให้สาวไทยอีก1ข้อพรุ่งนี้เวียดนามลงสนามเจอฮ่องกงถ้าจบเกมแล้วสกอร์ออกมาเป็น3-0แบบทิ้งห่างทุกเซตเรื่องยังไม่จบเขายังมีลุ้นแต่ถ้าปล่อยฮ่องกงแทะไปได้สักเซตหรือเบียดกันจนแต้มปลิวคำตอบก็จบในตัวมันเองตั้งแต่ก่อนเจอญี่ปุ่นแล้วครับ